ฝนเยอะครับมานั่งไม่ติดติดโซ่โซ่ติดฝนเยอะครับต้องติดโซ่นี่ไปดูวิธีการติดโซ่นะเข้าบรรยากาศออฟโรดแล้วนี่ครับกินแล้วหวานดีโอ้โหรอดไหมเนี่ยเลยเป็นไรครับต้องพันใหม่นะครับโซ่ได้ใช้ทั้งกระโคนกระหิมะกับอะไรก็ได้นะนี่ครับอุปกรณ์ต้องมีโซ่ตอนนี้รถก็เข้าช่วงนี่แหละครับก็ติดโซ่นะครับสาเหตุว่าทำไมต้องติดโซ่แล้วก็ทางขึ้นครับนี่ครับจะโยกมันจะมีโยกมีฉลับครับเป็นส่วนลิ้นจี ไปกันต่อครับผมสังเกตว่ารถจะมีการปัดซ้ายปัดขวาตลอดเพราะถ้าล้อธรรมดาขึ้นไม่ได้ผมด้านหลังบ้างนะครับร่องนี้ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นี่ครับเริ่มเขาพยายามหลบล่องนะครับเอาละครับตกล่องเมื่อกี้ไปกันต่อครับ